สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่า เดินทางมาถึงนัดที่2แล้วนะครับสำหรับฟุตบอลโลกนะครับผมในแต่ละกลุ่มนั่นเองนะครับ16คู่นะครับผมที่ผมได้ทายผลไปนะแม่งต้องบอกว่าเสียหมาเลยทีเดียวครับโอ้โหแม่งถูกแค่3คู่นะครับ3คู่ใน16คู่นะถ้าคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะความแม่นยำนะครับในการทายผลของผมนะอยู่ที่ 18.75% นะครับต่ำมากนะครับเปอร์เซ็นต์ในการความแม่นยำในการทายผลนะครับโหต้องเรียกว่าระดับที่เฮี้ยมาก เฮี้ยมากทายถูกแค่คู่เลยนะคู่กาหน้านะครับคู่เกาหลีกับกาหน้าแล้วก็คู่ของโครเอเชียกับแคนาดานะครับแล้วก็ในส่วนของคู่ในส่วนของกาตาร์นะครับกับทางด้านของเซเนกัลแค่นั้นเองนะครับ3คู่จริงนะแล้วคู่อื่นแม่งโหยก็เกินบางหลายคู่ก็เกินคาดเหมือนกันนะนะผมว่าเชื่อหลายๆคนก็แบบว่าเอ้ยบางคู่ก็ท่านผู้ชมก็เดาไม่ถูกกันหรอกเนาะมันเกินคาดเหมือนกันนะอย่างคู่เบลเยียมอย่างเงี้ยโมร็อกโกอย่างเงี้ยคู่ญี่ปุ่นคอสตาริกาอย่างเงี้ยนะครับผมมีคู่ไหนที่พลิกอยู่วะพลิกล็อกอยู่วะอย่างอังกฤษอย่างเงี้ยอังกฤษกับสหรัฐอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเฮ้ยแม่งเฉือนชนะไว้แม่งเสมอกันเฉยเลยนะครับแล้วก็ตุนิเซียกับออสเตรเลียผมคิดว่าเฮ้ยแม่งตุนิเซียน่าจะแข็งกว่าออสเตรเลียก็ไม่ใช่เฉือนชนะนะครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยผมโอ้โหมั่นใจว่าแม่งเนเธอร์แลนด์จะชนะกลายเป็นว่าเสมอกับเอลกวาดอร์นะนั่นเองนะครับ หลายคู่อย่างสเปนกับเยอรมันเงี้ยผมก็คิดว่าเฮ้ยแม่งทรงสเปนมันอันนี้เว้ยมันมาเว้ยแต่โอ้โหกดเยอรมันยากเหมือนกันก็ฮึดสู้เหมือนกันนั่นเองนะครับอีกคู่หนึ่งก็คิดว่าเซอร์เบียจะชนะแม่งก็เสมอกันอีกโอ้ คือต้องบอกว่าเป็นระดับในการทายผลความแม่นยำอยู่ที่ 18.5% นะครับต่ำมากบอกว่าระดับที่มากนัดแรกผมยัง56กว่าเปอร์เซ็นต์นะผมยังทายผลแบบว่า56กว่าเปอร์เซ็นต์นะแต่โอ้โหนัด2นี่แม่งเดี๋ยวขอแก้ตัวนัดที่3นะนัดที่3เดี๋ยวมาวิเคราะห์อีกนะในความคิดผมนะเดี๋ยวดูทรงใหม่นะครับดูทรงใหม่แม่งเดาผลแบบเฮี้ยมากผลการแข่งขันนะครับโอ้เดี๋ยวก็มาสรุปกันนะเดี๋ยวมาดูว่าผมจะวิเคราะห์นัดที่3ว่าเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับโอเคครับก็เอาผลการทายผลนัดที่2ผมมาให้ดูผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ 6,000 กว่าอะไรสักอย่างผมไปทายผลในพันทิปนั่นเองนะครับนะครับ16คู่ถูกแค่3แม่งเหี้ยมากเลยเสียหมาสุดๆเลยครับท่านผู้ชมครับโอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ